เวลาเที่ยงคืนคุณจะนึกถึงอะไรเที่ยงคืนก็ต้องหมูกระทะชาบูไงเพราะมันเป็นของกินหนังนึกถึงข้าวมันไก่ พระจันทร์ถ้าเที่ยงคืนเนี่ยจริงๆผมจะรู้สึกว่าถึงบรรยากาศแบบท่องราตรีก็จะนึกถึงผับดนตรีเพลง EDM ไม่ดูหนังเล่นเกมก็นอนครับถ้าไม่ใช่ชีวิตปาร์ตี้ก็จะเป็นความนั่งอยู่กับตัวเองในห้องถ้ามันมืดๆมากๆจะนึกถึงผีเหมือนกันนะแต่ว่ากลัวหลอนๆอยู่นะถ้าตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยบ้าฉันนอนแล้วเที่ยงคืนน่ะเดี๋ยวนี้นอนก็4 ทุ่มสาบานเหรอนอนกี่โมงนอน3 ทุ่มนอน3 ทุ่มนอน3 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าโอ้โหดูซีรีส์ฟังเพลงกินน้ำเต้าหู้ซีรีส์3แบบ3อารมณ์ที่จะบอกเล่าชีวิตของคนกลางคืนหลากหลายรสชาติจริงๆโปรเจกต์ Midnight Series เนี่ยนะครับมันเป็นไอเดียเริ่มต้นมาจากไอเดียของคุณโจ้ทิชากรภูเขาทองคือหนึ่งในผู้กำกับของเซตเรื่องนี้คุณโจ้เขาอยากเล่าเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เป็นพูดง่ายๆเป็นกลุ่มคนชายขอบเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีซีรีส์หรือตัวละครไปสำรวจชีวิตของกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มเฝ้าโรงแรมม่านรูดสาวเฝ้าร้านซักอบรีดหรือว่าพ่อค้าข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคอนเซปต์มันยังหลากหลายอยู่เราก็เลยมาคุยกันแล้วก็มองกันว่าเอ๊ะอะไรคือจุดร่วมของคนกลุ่มนี้เราก็เลยเจอประเด็นที่น่าสนใจว่าคนกลุ่มนี้จริงๆเขาใช้ชีวิตตอนกลางคืนนี่นาก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้ที่ประกอบไปด้วย Midnight Motel Dirty Laundry แล้วก็ Moonlight Chicken ซึ่งทั้ง3เรื่องกำลังบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตคนกลางคืนหลังเที่ยงคืนMidnight Series Special เริ่มกันที่เรื่องราวของวัยรุ่นสร้างตัวจนสร้างเรื่องผมว่าคนเรามีมูลค่าชีวิตติดตัวมาตั้งแต่เกิดละเพราะฉะนั้นคนต้นทุนต่ำๆอย่างผมเนี่ยถ้าไม่พึ่งทางลัดก็หมดสิทธิ์ลืมตาอ้าปาก Midnight Motel ครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างแอปครับสร้างตัวจนถึงการสร้างเรื่องขึ้นมาเลยครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีการแบบว่าพูดถึงเรื่องของสตาร์ทอัพที่แบบมีการผสมผสานระหว่างแบบยุคเก่ากับยุคใหม่ขึ้นก็คือยุคเก่าก็อาจจะมีแบบการที่จะชวนเด็กไซด์ไลน์มาเจอกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องผ่านพ่อเราแม่เราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องนี้เราก็คิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นผ่านแอปพลิเคชันเราจะใช้ชื่อแอปว่าอะไรกูคิดมาทั้งคืนแล้วไซส์ไลน์พร้อมไซส์ไลน์ชนะอะไรไม่เอาแอปของเราชื่อว่าทักครับครับเป็นแอปที่บริการสาวไซส์ไลน์แล้วก็ตรงปกแน่นอนแล้วก็เราจะไม่เอาเปรียบสาวไซส์ไลน์ที่มาทำงานให้เราครับสร้างตัวการสร้างตัวเนี่ยคือเราสร้างแอปขึ้นมาเพื่อสร้างตัวครับสร้างตัวเนี่ยคือเราจะได้รายได้จากแอปนี้แหละเอามาสร้างตัวอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราเกิดมาแบบในครอบครัวที่ต้นทุนต่ำแล้วกันทำให้การที่เราจะเติบโตขึ้นไปในสายธุรกิจเนี่ยมันยากกว่าคนอื่นเขาเราก็เลยต้องทำแอปพลิเคชันเพื่อเอาเงินและรายได้จากแอปพลิเคชันมาสร้างตัวให้เราแบบมีความมั่นคงขึ้นก็แรงที่มันทำให้เกิดแอปนี้มันก็เกิดจากพื้นฐานของตัวละครทุกตัวแหละเพราะว่าอย่างแคทเองก็ชีวิตติดลบอย่างตัวโมดเองก็ไม่รวยสักทีตัวดอยเองก็ผลิตนู่นผลิตนี่ก็ไม่เจริญสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนเป็นตัวผลักดันทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็แบบทำให้เกิดแอปนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้หาเงินแบบเพื่อเป้าหมายของเราพอเราทำแอปขึ้นมาใช่ไหมเราสร้างตัวได้ปุ๊บการสร้างเรื่องก็จะมาละเกิดการฆาตกรรมขึ้นในเรื่องนี้ครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครต้องไปดูกันในเรื่องจริงๆเนื้อหาหลักของ Midnight Motel อะครับจริงๆอยากนำเสนอเรื่องมูลค่าชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันจะเห็นกิมมิคนึงของในเรื่องอะครับก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่บนหัวคือไอเดียของคนกลางคืนที่Midnightทั้งหมดเนี่ยมันเล่าถึงแบบคนกลางคืนที่เหมือนแบบต้นทุนต่ำมากๆแบบอยู่สปอตไลท์แสงแบบเล็กๆอะไรเงี้ยซึ่งในเรื่องเนี่ยทั้งสองคนมีปัญหาทางด้านการเงินใช่ไหมครับแล้วพอมันเจอกันมันแบบเฮ้ยเราตั้งเงื่อนไขบางอย่างให้มันแบบลองทำธุรกิจไหมในด้านมืดอะไรเงี้ยคือในเรื่องมันมีฆาตกรรมมันมีเรื่องที่มันเป็นเรื่องคนกลางคืนอะไรเงี้ยเราลองเบลนด์สิ่งนี้ทั้งหมดคือดาร์คคอมเมดี้เทคโนโลยีแล้วก็ฆาตกรรมเข้าไปเราอยากพูดถึงเรื่องของบริการทางเพศที่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนหมายว่ามันมีการดิสลอฟของมัน
เยอะเหมือนกันในวงการอะไรเงี้ยรวมๆแล้วมันก็จะทำให้มันน่าจะเป็นรสชาติใหม่นะที่ทาง GMTV น่าจะยังไม่มีอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับผม โรงแรมนี้เป็นโรงแรมของป้าผมเป็นโรงแรมของป้าของโมดนะครับซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแล้วแหละแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยมีใครมาแล้วมันเก่าแบบเก่ามากแล้วเราเหมือนทำแอปเนี้ยให้มันโคกับโรงแรมนี้โดยไม่ต้องไปที่อื่นเลยใช้โรงแรมนี้แหละเป็นฐานทัพของเราเราก็เลยเหมือนแบบปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วย ก็คือแคทเนี่ยเขาจะใช้โรงแรมของโมดเพื่อรับแขกอยู่แล้วเป็นประจำโดยมีซันที่เป็นเหมือนแบบแมงดาที่แบบว่าจะส่งเรามาให้แบบรับแขกที่โรงแรมนี้เป็นประจำอยู่แล้วเราก็จะพัวพันอยู่กับโรงแรมนี้แหละมาก่อนหน้าก็เหมือนเห็นช่องทางว่าเฮ้ยไอ้นี่มันโดนเอาเปรียบว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันโดนไอ้นี่เอาเปรียบว่ะเราดึงไอ้นี่มาจากไอ้นู่นดีกว่าดึงไอ้นี่มาอยู่กับเราแล้วทำแอปขึ้นมาโดยเราไปปรึกษาเพื่อนเราคือไอ้โม่ก็ทำแอปไม่เป็นเพื่อนเราชื่อดอยน่ะทำแอปเป็นแล้วเป็นเพื่อนสนิทกับเราอยากแบบพาแอปเนี้ยไปถึงแบบยูนิคอร์นได้เลยยูนิคอร์นก็คือการทำธุรกิจที่มี 1,000 ล้านบาทขึ้นไปโดยแบบเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือหนทางรวยของเราก็เลยร่วมมือกับโมดใช่ก็เลยแบบได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะแบบมีเป้าหมายในการหาเงินเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของแคทก็คือเงินดอยมันก็จะเนิร์ดนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนไอ้ตัวหลุยอ่ะนิดหน่อยแบบสตาร์ทอัพอย่างเงี้ยยูนิคอร์นอย่างเงี้ยเราก็แบบผมไม่เคยรู้ศัพท์พวกนี้มาก่อนเลยอย่างเงี้ยแล้วผมจะไม่คุ้นปากเวลาพูดไปอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปทำกันบ้านแบบอ่านดีว่าเอ้ยวันนี้มันจะพูดอะไรแล้วมันบทมันยาวด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พอถ่ายออกมาจริงแล้วมันดูผมรู้สึกว่ามันดูเท่นะเหมือนเราแบบเราดูฉลาดจังวะบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ว่ามันดูฉลาดดีโดยที่เราแบบเก่ง IT อย่างเงี้ยเราก็ไปบีฟว่าตอนนี้แอปเราขาดตรงนี้นะตอนนี้โปรแกรมมันแหลกตรงนี้อยู่เราต้องไปเพิ่มซอฟต์แวร์ตรงนี้เราต้องไปแก้บั๊กตรงนี้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยพูดมาก่อนนี่ครับผมคือน้องหลุยเขาเป็นคนที่ดูเนิร์ดอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบเอ็นดูตัวละครนี้เอ็นดูหลุยที่แบบเล่นเป็นตัวน้องดอยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะนะคือคิดถึงคนอื่นไม่ได้แล้วแบบหลุยเหมาะมากอย่างเงี้ยแล้วด้วยแบบจังหวะการพูดหรือว่าเรื่องของแบบวิธีพูดเรารู้สึกว่าน่ารักอะตัวละครนี้น่ารักมากจริงแล้วเล่นเป็นเพื่อนพี่ออฟด้วยก็คือเล่นเป็นเพื่อนโมดซึ่งหลุย22พี่ออฟ32 10 ปีต้องเล่นเป็นเพื่อนพี่ออฟเป็นอะไรที่ท้าทายดีแล้วก็รู้สึกว่าน่าน้อยมากเนาะที่โอกาสที่จะเล่นมาแบบปกติน่าจะเล่นเป็นน้องอันนี้เล่นเป็นเพื่อนพี่ออฟเลยรู้สึกว่าสนุกมากๆได้ร่วมงานกับพี่ออฟนะครับผมรับบทเป็นพ่อเล้าก็คือจะมีแจนเนี่ยเป็นเหมือนเด็กเล้าอันดับหนึ่งที่แบบเราจะคอยส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมาใช้ที่โรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมหลักในการแบบพบเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าบอกว่าลายไหมก็นั่นแหละมันก็พลิกจากที่เล่นมาเลยพลิกแบบอย่างนี้เลยปุ๊บอย่างนี้เลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยตอนแรกแบบรู้สึกแบบตกใจที่แบบว่าได้รับบทนี้แบบว่าพอเรารู้ว่าโอเคแคทมีอาชีพเป็นสาวไซด์ไลน์แล้วบอกคือมันตกใจที่ว่าคาแรคเตอร์มันน่าสนใจมากเพราะว่าปกติมันไม่ได้มีสาวไซด์ไลน์ที่ได้รับบทนำแบบคาแรคเตอร์ของบทนำมันไม่ได้มีคนอาชีพนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจด้วยแบบเราอยากเรียนรู้ตัวละครได้แหละว่าคนเนี้ยนางแคทเนี่ยทำไมนางถึงมาทำอาชีพนี้แล้วตอนทำอาชีพนี้นางรู้สึกยังไงคือสำหรับแจไม่อยากให้คนแบบว่าติดภาพว่าสาวไซด์ไลน์ต้องเป็นแบบไหนตัวละครเนี้ยมันไม่ได้แบบแต่ว่าแบบมาทำไซด์ไลน์ต้องเซ็กซี่อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราอาจจะมีมุมแบบน่ารักโกะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปด้วยเพื่อให้รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แบบเหมือนภาพจำของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความมันครับความสนุกความแปลกใหม่ที่เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งเลยที่เราไม่เคยเจอครับสนุกดีด้วยตัวคาแรคเตอร์โมดเขาใกล้กับพี่ออฟมากแล้วเรารู้สึกว่าพี่ออฟเขาถ่ายทอดมาได้ดีมากแล้วเราก็หลงรักตัวละครนี้จริงๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีชีวิตที่แบบที่เราจะชอบผู้ชายแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ออฟเขาก็แบบตั้งใจทำงานมากบอกผู้หญิงว่าทำกันแบบนี้ป่าววะเป็นบ้าอะไรนะไม่ใช่หัวกันเป็นอย่างเงี้ยเป็นไหล่ตอนแรกมันไม่ใช่แบบไม่เอาความมันของเรื่องนี้ผมมองว่าพอแต่ละคาแรคเตอร์มันอยู่ด้วยกันนะพี่อย่างเราอย่างเงี้ยจะกลายเป็นว่าเราเป็นคาแรคเตอร์หนึ่งนะที่เป็นเจ้าเล่ห์และคิดหาทางรอดของตัวเองตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้รอดวะพี่ออฟก็จะเป็นสายแบบเนิร์ดฉลาดก็จะคิดหาแผนการต่างๆส่วนเราก็จะหาแผนการคอยตลบอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะแบบไปมาอยู่อย่างเงี้ยครับผมว่าต้องดูการเข้าคู่ระหว่างออฟและม่อนครับทุกฉากเลยนะมันเหมือนดูคนทะเลาะกันที่
ที่เชื่อเฉือนด้วยคำพูด มากกว่าการใช้กำลังหมายว่าแล้วสองคนนี้เข้ากันอ่ะเราดูทุกครั้งมันก็เฮ้ยสนุกดีว่ะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับสนุกมากๆอะไรเงี้ย ไม่เจ็บแต่โกรธไม่เจ็บแต่กูจำเลยพี่ออฟก่อน รู้สึกเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่โลเคชั่นของเรื่องนี้ถ่ายที่โรงแรมเพราะว่าคือช่วงนั้นน่ะหนูถ่ายละครเยอะมากๆแบบมันถ่ายทับกัน 3 เรื่องอย่างเงี้ยแล้วเรื่องนี้ก็คือ Midnight ใช่ไหมคะมันคือถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงแบบเที่ยงคืนบางทีมีแบบคิว4 วันอย่างเงี้ยแจนก็คือนอนที่นั่นเลยคือไม่กลับเลยก็คือบอกว่าถ้าสมมติว่าคือผมมันเป็นคนกลัวผีใช่ป่ะแล้วพอเราเจอโรงแรมเก่าๆอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่กล้านอนก็เลยถามแจนว่าแจนนอนไม่กลัวผีเหรอมันบอกว่าถ้าไม่นอนอ่ะกูจะกลายเป็นผีแทนแล้วค่ะ เพราะถ้าเราแบบขับรถตอนแบบเที่ยงคืนแล้วกว่าจะถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบมันง่วงแล้วอะก็เลยแบบนอนไปเถอะมันง่วงแล้วผีมาหลอกก็ไม่รู้ละ ซีรีส์แนวเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นเลยอะเล่ามุมมองของแบบไซด์ไลน์แล้วพอมาประยุกต์กับเป็นในแอปเนี่ยมันจะเป็นยังไงพอมันอัปเกรดเวอร์ชันมาแล้วอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแปลกใหม่และน่าสนใจมันไม่ได้มีแค่เรื่องแอปอย่างเดียวมันจะมีปัญหาที่ตามมาอีกหลายๆเรื่องเลยด้วยตัวเรื่องเนี่ยมันมีความตลกแอคชั่นมีการแบบสืบสวนสอบสวนมีการแบบแทงข้างหลังกันมีการแบบคิดแผนนู้นแผนนี้นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าดูก็คือทุกคนตั้งใจทำงานมากแบบอยากให้ดูจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความใหม่ของการนำเสนอเรื่องของสตาร์ทอัพนะคะเป็นพล็อตที่น่าสนใจเราอ่านครั้งแรกแล้วเราก็อยากเล่นเลยกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนเราเหมือนกันนะคะเรื่องราวมันเยอะมากแล้วก็ทุกอย่างมันตัดเร็วอย่างเงี้ยเลยอยากให้ทุกคนแบบได้ติดตามกันเพราะว่ามันเป็นแบบซีรีส์สมัยใหม่อ่ะทุกอย่างมันเร็วไปหมดต้องดูทุกตอนครับถ้างานนี้ไปได้สวยชีวิตพวกเราก็จะดีขึ้นแต่กลับกันถ้ามันเละพวกเราก็คงจะจบเฮมาต่อกันด้วยปฏิบัติการซักอบลุ้นวุ่นเงินล้าน ก็นี่แหละค่ะชีวิตของนีออนสาวช่างฝันเฝ้าร้านซักรีดMidnight Laundry มีลูกค้าซักผ้าหลากหลายชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปพี่คะผ้าล้นตู้แล้วค่ะคุณน่ะคือพระเอกในฝันของฉันเลยนะคะนี่ดูละครเยอะไปเหรอเงินจริงเงินปลอมปะเนี่ยเฮ้ยคุณกระเป๋าผมอยู่ไหนเชี่ยแล้วกู สมมุติว่าผมมีเงิน1 ล้านครับผมจะเอาเงินไปลงทุนครับ1 ล้านมันจะเพิ่มเป็น2 ล้าน3 ล้านได้โอ้ยผมเอามาเก็บไว้เลยครับมี1 ล้านทำอะไรอ่ะก็ส่งคืนเจ้าของสินี่ใครหมาจะเอาอ๋อไม่มีเอาไปทำบุญดีกว่าค่ะให้มูลนิธิต่างๆนะคะที่เหลืออีก 990,000 บาทเนี่ยก็จะเอาไปกินเลี้ยงให้กับตัวเองค่ะซีรีส์เรื่องนี้คืออย่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ไม่มีมันคือเอามันคิดว่าไม่น่ามีใครเคยได้เห็นผมมุมนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยหมายถึงแบบในพาร์ทการแสดงครับเป็นซีรีส์คอมเมดี้เพียวๆเลยนะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานเฝ้าร้านซักรีดเป็นแบบร้านซักรีด24 ชั่วโมงแล้วทีนี้นางก็แบบว่าคลั่งเขาชอบเขาวันนั้นเนี่ยนางโชคดีได้ไปแบบเดทกับเขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางก็แบบชอบเขามากแต่อยู่ดีเขาก็หายไปก็เลยเอาเสื้อที่คุณนายลืมไว้เนี่ยไปตามหาที่อพาร์ตเมนต์แล้วพอไปถึงห้องเขาเนี่ยเราก็ดันไปเจอกระเป๋าเงินเป็นห่วงอะเป็นห่วงก็เลยเอาเงินเขามาเก็บไว้ที่เราแล้วคราวนี้พอเขาเอามาพอไนท์มาตามคืนกระเป๋ามันหายก็เลยต้องไปตามสืบกันครับว่าแบบว่าใครที่เป็นคนเอากระเป๋าไปจริงๆคือเป็นเรื่องที่นักแสดงมันต้องแบบใช้พลังแล้วณนนท์ก็มาพร้อมกับพลังที่จะทำให้เรื่องนี้มันตลกสนุกสนานไปด้วยน้องฟิล์มเนี่ยสำหรับเราคือเซอร์ไพรส์มากๆ energy มันบาลานซ์กับณนนท์ณนนท์มาเบอร์10ไอ้นี่ก็ไป10บางทีณนนท์วันไหนมาเหนื่อยๆฟิล์มเนี่ย energy ไม่เคยลงเลยคือว่าฉันต้องไปเรียนเอาไว้โยกไปถ่ายเมื่อนั้นแหละเดี๋ยวเขาเก็บไว้โยกผมไงตอนนี้ไปก่อนทางว่างทางรอดดาวขึ้นมาแล้วชัดตอนแรกก็ตื่นเต้นนะเลยไม่รู้ว่ามันต้องระดับไหนข้อคุยกับพี่โจอย่างเงี้ยค่ะก็ไปสุดก่อนเลยละกันก็นั่นแหละค่ะก็สุดเลยก็สุดมาตลอดทุกคนเวลาเล่นอะไรเงี้ยฟิล์มก็จะดัน energy ขึ้นดันเต็มคาราเบลพอฟิล์มขึ้นเราก็ต้องดันขึ้นสู้ไม่งั้นเราก็สู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับ
เขาไม่แกล้งหรอกในกองคนเขาหยิกเยอะก็มีคู่หูนมผง นมผง นมผง ความเดือดของเรื่องนี้ก็คือการที่ไอ้สองเนี้ยมันต้องไปเจอกับนักแสดงในแต่ละ EP ที่แบบบ้าบออ่ะ หน้าเรามันเหมือนโจรไงหน้าอย่างหน้าทรงโจรไงโดนหาว่าเราเป็นคนขโมยตังค์ปะชื่อสมายค่ะนางเอกอยู่กรุงเทพชื่อสมายอยู่หัดใหญ่ชื่อสมัยมีสามีชื่อนิกค่ะนิโคลัส คู่รักร็อกขาหนีบใช่ไหมสุดคู่นี้สุดมากแบบว่าไม่จมเลยบางทีบทมาเท่านี้พี่เขาก็เล่นไปเท่านี้ ไม่ไหวอ่ะคู่เนี้ยคือเจอคู่เนี้ยคือไม่ไหวอ่ะมีความแบบมีพี่เฟยเขาจะมีแอดออนตลอดเวลาเทคนี้เล่นไปแล้วเทคอื่นเปลี่ยนเทคนี้เล่นไปแล้วเทคอื่นเปลี่ยนอย่างเงี้ยจะตามไม่ทันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพยายามมีรักแต่มันกับฉันไม่ได้อิมพอไว้สุดๆแต่ต้องรอดูว่าพุ่งกับตัดทิ้งหรือเปล่าเล่นไปเองสุดๆโอ้โหโดยคู่เราก็คือยังไงโดยเฉพาะเฟยก็คือมาหมดทุกอย่างเข้าทางเขาไงมาขาร็อกอย่างงี้ก็ตาขาร็อกซีรีส์มันเป็นซีรีส์ตลกเนาะตัวละครของเราก็จะเป็นตัวละครที่หลงตัวเองมาก แล้วก็หล่อด้วยแล้วก็มีเสน่ห์แซ่บแล้วก็แสบแล้วก็ยังครบเลยครับคือตัวละครตัวนี้จะเป็นนักศึกษาที่แบบว่าหน้าเงินประมาณนึงแบบว่ามันร้อนเงินแบบอยากได้เงินยอมทำทุกอย่างเพื่อหาเงินอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานบาร์โฮสแบบว่าเต้นอะไรเงี้ยเป็นคาแรคเตอร์เป็นแบบเต้นยั่วๆอะไรเงี้ยพอเล่นบทเนี้ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่เคยทำแล้วมันต้องทำเต้นรูดเสาอย่างเงี้ยเต้นกับเสาอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยเต้นกับเสาเราก็จะแบบว่ามันก็จะมีความแบบคือมีความแบบคือเรียกว่าอะไรอะมีความไม่ชินอะของพาร์ทพี่กระปุกก็สนุกค่ะพี่กระปุกเป็นสาวคาราโอเกะสุดเซ็กซี่เขาก็จะมีสอนเราเต้นกระปุกนี่คือตอนเด็กเราเห็นก็สวยเนาะพอเขามาตลกเอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องจนแบบเรามีต้องแต่งหญิงด้วยซึ่งเราก็ไม่เคยแต่งหญิงอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่เคยคิดจะแต่งหญิงด้วยเพราะว่าวันแรกที่แต่งหญิงนี่คือเรายังไม่ได้เป็นคาแรคเตอร์แบบ 100% นะเราเหมือนเพิ่งทำกันบ้านมาแล้วเราเพิ่งมาลองแต่วันแรกที่เราเปิดกล้องเนี่ยเราแต่งหญิงเลยพี่ชมพู่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แอบชอบไหนอย่าเรียกว่าแอบชอบเลยชอบออกมาตรงๆเธอค่ะเขาก็รู้ค่ะว่าหนูชอบเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่มันเกิดเหตุนี่แหละนะแล้วทุกคนน่ะก็ต้องมีผ่านไปผ่านมาเราก็ต้องจับจ้องว่าคนนี้เป็นใครคนนั้นเป็นใครคนนี้อย่างไรคนนั้นอย่างไรแล้วก็จะมีการสืบอย่าเรียกว่าสืบเลยมันคล้ายๆการเสือกเหมือนกันนะเซอร์ไพรส์ตลอดเพราะไม่รู้ว่ามึงจะมาไม้ไหนอะบทมีแค่นี้แต่พวกมึงแบบอิมพอไว้ด่ากันปะทะกันจนแบบคือนั่งอยู่หน้ามอคือกั้นขำอะก็คือว่าบทมีไว้แค่ตั้งไว้เฉยวางไว้เฉยคนอ่านเสร็จปุ๊บก็คือไปแอดนู่นแอดนี่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่แล้วคือมันแอบนะมันแอบไปซ้อมกันมันแอบไปคุยกันแอบไปคุยกับผู้กำกับโดยที่ไม่บอกกันก่อนเสร็จแล้วก็มาโปะกันหน้างานเทคแรกก็คือว่าไม่ผ่านค่ะไม่ใช่ว่าอะไรมันขำค่ะมันก็เลยต้องเล่นเทคใหม่ค่ะทีมงานแบบต้องสั่นอะต้องบอกอย่างนั้นเลยคือทุกคนจะได้เห็นความเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือแม้พี่ซานิอีกคนหนึ่งพี่ซานิมาเล่นรับบทเป็นมาม่าซังที่จะต้องมาเล่นเป็นพี่ซานิคือเราอาจจะเขาเห็นเคยคอมเมดี้แต่เรื่องนี้เขาก็จะไม่แบบไม่ได้คอมเมดี้เขาต้องมาเป็นตัวน่ากลัวซึ่งแบบพี่ซานิก็แบบให้พลังการแสดงที่น่าเกรงขามอะเป็นบอสใหญ่ที่แบบทุกคนพร้อมสู้แค่ชื่อนักแสดงคุณก็ไม่ควรพลาดแล้วครับ คุณไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ปล่อยไปตามซิทูเอชันนะครับตัวละครมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นคนที่เอาเงินไปจริงๆนะครับผมแล้วก็มาช่วยกันตามหานะครับเงิน1 ล้านนั้นหายไปได้อย่างไรนะครับและใครผู้นั้นเป็นคนเอาไปนะครับผมแล้วก็ความวายป่วงในร้านซักผ้าร้านนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมใน Dirty Laundry นะครับซักอบลายในสะอาดครับคุณรู้ปะว่าถ้านี่เป็นโมเมนต์ในนิยายอะผมจะเขียนว่าพระเอกนางเอกตามองตาและริมฝีปากของเขาก็ค่อยๆใกล้กันและจูบกันแต่ขอโทษนะมึง2 คนนี้ต้องไปเป็นแฟนกันในนรกว่ะแล้วชาติหน้าเนี่ยค่อยเกิดใหม่กลับมาแก้แค้นกูก็แล้วกันตายซะ
ตบท้ายด้วยข้าวมันไก่จานนี้ที่จะทำให้คุณอิ่มไปจนถึงหัวใจ ของคุณน่ะคุณทำตกไว้เมื่อคืนก่อน แล้วถ้าเกิด ผมอยากทำตกไว้อีกอะมันเป็นสถานที่ที่คนในที่เขาใช้เวลากลางคืนน่ะเขาหิวข้าว ก็จะไปร้านข้าวมันไก่เพื่อกินกัน แล้วก็จะเป็นแหล่งรวมของคนเวลาหลังเที่ยงคืนน่ะเวลาที่คนไปอยู่ตรงรวมกันตรงนั้นน่ะทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกัน แล้วก็ผมรู้สึกมันเหมือนคอมมูนิตี้เล็กๆคอมมูนิตี้หนึ่งที่แบบตอนนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับคนกลุ่มนี้อะไรเงี้ย แล้วเรื่องราวของพระจันทร์มันไก่เนี่ยมันเริ่มต้นตรงที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามากินข้าวมันไก่ตอนเที่ยงคืนลุงจิมเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าเขามีปมในเรื่องของความรักมาก่อนอะไรเงี้ยส่วนตัวหวนเองเขาก็จะเป็นคนที่มุทะลุเป็นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์มากๆเวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้อะไรเงี้ยซึ่งแตกต่างกับลุงจิมอย่างสิ้นเชิงเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อค้าและลูกค้าที่กำลังจะตกหลุมรักกันแต่ว่าทั้งคู่ต่างมีปมและอดีตในความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่แบกมาแล้วเข้ามาเจอกันในเรื่องก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับผมบทนี้คือแบบหินมากๆอีกบทหนึ่งที่ผมได้รับความเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่คือยากมากเพราะว่าปกติเราไม่เคยทำข้าวมันไก่เราไม่เคยสับไก่สับจนแบบปวดข้อมือจนตรงนี้มันเป็นพองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีดของเขาหนักมากแล้วตัวไก่เนี่ยมันต้องสับทั้งกระดูกให้ขาดแล้วก็เนื้อตัวไก่อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากครับพ่อค้าข้าวมันไก่ชีวิตคนปกติก็ไม่ได้จะสามารถไปแบบยืนข้างหน้าเตาแล้วหั่นไก่อะไรได้เงี้ยก็เลยต้องให้น้องไปลองทำกันบ้านเพิ่มส่วนมิกเองคาแรคเตอร์ไม่ได้ไกลตัวเขามากพูดคุยกันปรากฏว่ามิกเขาเข้าใจคาแรคเตอร์นี้ได้แบบทะลุปุโป่งน่าจะมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกรีเลทกับตัวเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอได้อ่านบทแล้วอะไรเงี้ยคือจริงแล้วเหวินมีทัศนคติความคิดอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกับมิกอะไรเงี้ยมุมมองในความรักมุมมองการใช้ชีวิตการที่เขามองโลกมันคล้ายๆกับสิ่งที่เรามองสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยากคือวิธีการที่เขาเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ของเขากับตัวละครอื่นๆมากกว่าที่เราต้องไปเวิร์กฮาร์ดกับตรงนั้นเราต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปสร้างความผูกพันในตัวละครของแต่ละตัวละครขึ้นมาอะไรเงี้ยโดยเฉพาะกับลุงจิมคือคนที่เราไปเวิร์กกับเขามากที่สุดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่3ที่ผมได้ร่วมงานกับมิกใช่ไหมครับเบื่อมากไม่ใช่ ยังไม่เบื่อนะก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่เอิร์ธมันมีทั้งความยากและความง่ายอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยความง่ายก็คืออย่างที่เรารู้กันคือเรารู้จักกันอยู่แล้วเรารู้ว่าเขาเนี่ยจะเล่นยังไงเรารู้ว่าวิธีการของเขามันเป็นยังไงอยากเล่นอะไรพี่สมมติเวลาเล่นละครโอเคเขาส่งมาอย่างนี้เราก็จะมีวิธีรับเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวละคร2ตัวนี้ที่เอิร์ธกับมิกเข้าไปเล่นเนี่ยลิงก์กันทำไมถึงเป็นเอิร์ธมิกหรอเราเห็นบทบาทการแสดงของเอิร์ธมาแล้วว่าแบบถึงเวลาแล้วที่เขาต้อง forward ไปอีกสเต็ปหนึ่งที่ท้าทายขึ้นที่ยากขึ้นเราก็มันน่าสนใจนะที่จะเห็นมิกในบทแบบนี้ในบทคนตรงไปตรงมาในบทคนที่อยากได้อะไรก็ฉันจะต้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว2คนนี้พอมันมาเจอกันแล้วรู้อยู่แล้วว่าพลังเคมีของเอิร์ธมิกคืออะไรที่เราทำงานกันมาแล้วแต่เนี่ยพอมันมาอยู่ในคอนฟลิกต์ที่แปลกออกไปผมว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจที่อยากให้ทุกคนลองดูกันครับถึงแม้ว่าเรื่องของลุงจิมกับเหวินมันจะดูเครียดนะครับแต่ว่าเราก็มีเส้นน่ารักของคู่หลานอย่างโฟร์ธกับเจมินายในบทของฮาร์ดกับลีหมิงมาเอาไว้ให้ชุบชูจิตใจบ้างนะครับผมก็รับบทเป็นฮาร์ดนะครับเป็นคนหูหนวกเป็นคนที่เคยได้ยินมาก่อนเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางหูเลยทำให้ไม่ได้ยินคือพ่อแม่ของเราอย่างเงี้ยก็แบบไม่เข้าใจเราขนาดนั้นฮาร์ดก็จะเป็นคนที่เหงาแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนลีหมิงเขามีปัญหากับแม่ครับเขาทะเลาะกับแม่ก็เลยแบบย้ายมาอยู่กับลุงจิมน้ากับหลานครับแต่ว่าในเรื่องเรียกลุงเพราะว่าลูกค้าร้านข้าวมันไก่เขาชอบมากินที่ร้านแล้วเขาจะเรียกว่าลุงจิมอะไรเงี้ยลีหมิงก็จะเรียกติดปากว่าลุงจิมมันเป็นความสัมพันธ์ของลุงกับหลานที่ค่อนข้างที่จะไม่ลงรอยกันเขาก็อยากให้หลานเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าเขา
ผมจะใช้ชีวิตยังไงก็เป็นเรื่องของผมนะลุงไอ้มึงอย่ามาปากดีกับกู อะไรเงี้ยเขาเลยแบบมีความหวังกับลีหมิงมาก มันก็เลยกลายเป็นความกดดันลีหมิง ซึ่งไม่รู้เลยว่าลีหมิงเขาคิดยังไง ลุงจิมเนี่ยจู้จี้จุกจิกยุ่งเรื่องลีหมิงไปทุกอย่างอะไรเงี้ยก็จะเกิดก็จะทะเลาะกับลุงจิมบ่อยคือทุกคนอยากจะเห็นว่าโฟร์เป็นเด็กน่ารักใช่ป่ะแต่ว่าเรารู้ว่าเด็กคนนี้มันมีแววตาอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นแววตาซึ่งเราว่ามันมีทั้งความดื้อและความอ่อนโยนและความน่ารักอยู่ในตัวเองอ่ะเฮ้ยเราพบว่าโฟร์มีเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งมีของมากๆอ่ะโฟร์ได้ถูกผลักดันไปเข้าซีนกับพี่ๆรุ่นใหญ่แม้กระทั่งเอิร์ธเองก็ตามอะไรเงี้ยแล้วเราใช้วิธีการกำกับที่มันมีรายละเอียดดีเทลของการที่ต้องผ่านชีวิตอะไรมาจนเราหลงลืมไปว่าโฟร์มันเป็นเด็กม.6 นี่หว่า ไอ้ลีมิงอย่างนี้นะกูไม่ได้ทำอ่ะไอ้ลีมิงกูไม่เฉย มันยากมากสำหรับเจมินายเพราะว่าแค่เราจินตนาการเองอ่ะเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะต้องรับบทเป็นผู้พิการทางการได้ยินได้ยังไงอ่ะบอกเลยว่ามันยากมากสำหรับน้องแต่พอเล่นออกมาเฮ้ยเจมินายมันทำได้ว่ะก็ตัวละครฮาร์ดนี่ถือว่าชาเลนจ์มากๆเพราะว่ามันเราไม่ได้หูหนวกจริงๆแต่เราต้องทำการแสดงเป็นคนหูหนวกเวลาคนอื่นเขาพูดเวลามีเสียงอะไรที่แบบตุ้มแบบจะตกใจเราห้ามตกใจเพราะเราไม่ได้ยินใช่พอเวลาใครเรียกเราก็ต้องห้ามหันซึ่งมันยากเหมือนกันนะเพราะบางทีเราเผลออะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาเล่นบทนี้แล้วก็ตอนที่เล่นบทนี้เลยผมก็ฝึกแบบใส่หูฟังแบบเก็บเสียงอะแบบเราฟังเพลงดังๆอะในที่สาธารณะรู้สึกว่ามันได้เซนส์หนึ่งว่าเซนส์การสังเกตนะเพราะมันต้องใช้ตาดูแบบทุกอย่างว่าคนนี้กำลังพูดอะไรอยู่คนนี้กำลังทำอะไรอยู่ที่จริงอ่ะผมว่าผมก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าผมต้องคุยภาษามือกับตัวฮาร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฝึกเหมือนกันแล้วจะมีครูสอนภาษามือมาหน้าเซตเลยคู่โฟร์กับคู่เจมินายเข้าคู่ด้วยกันอะไรเงี้ยอยากให้รอดูเลยอ่ะเพราะว่ามันน่ารักมากครับนอกจากตัวละครที่กล่าวถึงไปแล้วก็ยังมีไก่ป่านะครับซึ่งรับบทโดยเข้าตังลองนึกภาพตามคือลูกเจ้าของแผงไก่ที่ไปแอบหลงรักพ่อค้าข้าวมันไก่และพยายามทำทุกวิถีทางแม้รู้ว่าเขาจะไม่ค่อยมีใจกับเราเท่าไหร่แต่ก็ไม่รักความพยายามอะไรอย่างเงี้ยคือแค่ฟังแล้วก็มันน่ารักแล้วอ่ะก็เลยแบบตัวนี้มันมีเสน่ห์ว่ะไก่ป่าเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนครับค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเองรู้สึกอะไรซึ่งในเรื่องนี้เขาชอบลุงจิมใช่ไหมเขาก็จะแบบทำทุกอย่างให้ลุงจิมลุงกินข้าวหรือยังลุงแบบเอานั่นเอานี่ไหมเราไปช่วยงานที่ร้านไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยข้าวตังก็คือแบบอีตัวแย่งซีนฮะคือเรารู้อยู่แล้วว่าข้าวตังเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในการแสดงสูงเป็นหนึ่งในท็อปลิสต์ที่ผมรู้สึกว่าเราทำงานด้วยแล้วคุณเนี้ยของจริงก็คือข้าวตังอะไรเงี้ยแล้วเวลาเข้าตังจะเข้าบทแบบที่มันหนักๆหรือว่าบทที่มันดราม่าหรือว่าบทที่มันต้องใช้แบบ acting เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะกลัวมึงเข้าตังใหม่แล้วทำไงดีวะเวลาเข้าตังเข้าฉากเรื่องตลกคือทุกคนก็จะมองหน้ากันเลิกลักแล้วมึงว่ามันจะเอาไหมซีนนี้มันเอาไงวะเข้าตังมันเอาไงวะคือเวลาเข้าตังไปอยู่ในซีนที่มีหมู่มวลอะไรเงี้ยเขาจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวไม่หายไปกับซีนอ่ะจนนักแสดงรอบข้างอ่ะเอาแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวละครอลันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะมาเข้ามามีบทบาทในเรื่องแล้วก็เป็นตัวแปรที่สำคัญตัวหนึ่งในเรื่องนะครับตัวอลันเขาจะเป็นคนที่ชอบตัดสินว่าอะไรถูกและผิดแล้วเขาจะพยายามประคองให้มันอยู่ในฝั่งถูกครับก็มุมมองความรักของอลันเขามองว่าความรักมันไม่จำเป็นต้องหวือหวามากมายเพราะเขามองว่าการที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปเรื่อยๆเนี่ยคือความรักที่สมบูรณ์แบบครับเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามประคับประคองความรักให้มันอยู่ได้นานที่สุดตอนที่ผมเข้ากับเฟิร์สเนี่ยเฟิร์สก็เป็นคนที่ส่งอารมณ์ได้ดีคนนึงอะไรเงี้ยจนแบบบางทีมันลืมตัวว่ามันทำอะไรไปบ้างเนี่ยอย่างเช่นแบบมีซีนนึงที่มันแบบเกิดการปะทะกันมีการแบบดึงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็คือซีนนั้นคือทำให้นิ้วเฟิร์สแตกกระดูกแตกก็เลยต้องใส่เฟือกพอมันสติแตกไปแล้วมันแบบมันไม่ได้คอนโทรลร่างกายมันกลายเป็นไปคว้าคอเสื้อเขาแล้วนิ้วก้อยเราล้าวแบบเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราล้าวเราไม่รู้สึกเจ็บด้วยซ้ำการร่วมงานกับเฟิร์สครั้งนี้ทำให้ได้รู้จักเฟิร์สในอีกแง่มุมหนึ่งเราค้นพบว่าเฟิร์สเป็นคนที่มีความสามารถทางการแสดงแบบสูงกว่าที่เราเคยรู้จักน้องแบบผิวเผินเยอะมากจนน่าตกใจว่าเฮ้ยเอาขนาดนี้เลยเหรอขอดูเคมีแบบ
แบบคู่จิ้นของเฟิร์สเขาตังซิ เอ๊ะงั้นเราปล่อยตัวปล่อยใจกันดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวจะเจ้าแบบจักรจีอ่ะ อีกตัวหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือว่าตัวซาเล้งนะครับซึ่งรับบทโดยมาร์คพาคินความมีพรสวรรค์ของมาร์คเนาะทำให้เวลามาร์คอยู่ในซีนไม่ว่าจะซีนไหนก็ตามอะไรเงี้ยมันจะทำให้ซีนนั้นน่ะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีครับก็อยากให้ลองดูมาร์คในบทนี้ครับซาเล้งลูกจ้างของลุงจิมในร้านข้าวมันไก่เนื่องจากเรื่องนี้พอมันเป็นซีรีส์แนวดราม่าที่เป็นเรื่องชีวิตอะเนาะคือแต่ละตัวละครที่ปรากฏในเรื่องมันค่อนข้างมีความสำคัญกับเรื่องเพราะนั้นเราก็เลยค่อนข้างพิถีพิถันว่าเราอยากจะเลือกใครที่จะมารับบทต่างๆนี้เราก็เลยเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เอ๋นลินทร์พี่ลูกว่าพิจิกาพี่สุยพรณภาพี่เอสุรพันธ์คือแต่ละคนเนี่ยพอเราเล่าคาแรคเตอร์เล่าต่างๆให้ฟังทุกคนก็แบบโอ้ยดีใจอยากเล่นเรื่องนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เลยให้เกียรติมาเล่นเรื่องนี้ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเรียกว่าอะไรมีซีนปล่อยของของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองติดตามกันครับผมสถานที่ถ่ายทำคือผมชอบนะเพราะว่ามันเป็นชุมชนที่ชาวบ้านจริงๆอ่ะสิ่งที่ผมชอบคือเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมีมนต์ขลังความเก่าแก่ของร้านเนี้ยมันยังอยู่สิ่งของที่มันอยู่ภายในร้านอ่ะมันทำให้มันหวนถึงแบบว่าชีวิตของลุงจิมเขาก็มีอยู่แค่เนี้ยร้านของเขาเป็นดวงใจของเขาอยู่แค่เนี้ยก็จริงๆเป็นบ้านเกิดของพี่ออฟแล้วก็ที่เราถ่ายก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่ผมรู้สึกว่าไฟเขาสวยมากเลยอะไฟตอนกลางคืนมันจะมีความแบบว่าเป็นชุมชนคนจีนใช่ปะแล้วก็จะมีไฟแบบมันไม่ต้องแต่งอะมันสวยดีมันก็เก๋ดีเหมือนกันแล้วไปเดินถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะชวนทุกคนไปเที่ยวดูโปรเจกต์พระจันทร์มันไก่เนี่ยมีเพลงประกอบก็เป็นเพลง The Moon Represent My Heart นะครับเป็นเพลงเก่าของเติ้งลีจินที่เราเอามา arrange ใหม่นะครับที่เลือกเพลงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างมีความหมายกับเรื่องนะครับพระจันทร์แทนใจเหมือนชื่อเรื่องนี้พระจันทร์มันไก่แล้วก็เราพบความสามารถในการร้องเพลงภาษาจีนของน้องแต่ละคนด้วยก็เลยแบบอยากให้ฟังกันนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเป็นซีรีส์ที่มันเป็นกลิ่นอายของคนชีวิตกลางคืนแล้วก็เป็นกลิ่นอายดราม่าแบบจัดๆถ้าคนไหนชอบดราม่าจัดๆชีวิตจะเจออะไรบ้างเจออุปสรรคอะไรบ้างสมหวังหรือผิดหวังก็ต้องรอดูมันเหมือนข้าวมันไก่อะแหละมันมีความธรรมดาแต่มันจริงมันมีความแบบเรากินข้าวมันไก่กันในชีวิตเป็นปกติอยู่แล้วอะและเรื่องอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นในชีวิตปกติเราได้อยู่แล้วอะข้าวมันไก่มันทำยากนะเพราะมันมีส่วนประกอบอยู่ไม่กี่อย่างแล้วมันต้องทำออกมาให้สมดุลมันก็เหมือนความสัมพันธ์ของคนเราอะแหละที่มันต้องสมดุลกันมากๆบางอย่างถ้ามันมากไปน้อยไปอะสุดท้ายแล้วมันออกมาไม่พอดีมันก็จะเสียก็อยากให้ดูเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตรงนี้แหละความพอดีของทุกอย่างมันอยู่ตรงไหนนะครับก็ฝากทุกคนติดตามพระจันทร์มันไก่ด้วยนะครับและสำหรับโปรเจกต์ Midnight Series ที่กำลังจะได้ดูกันเนี่ยนะครับก็รับรองว่าคุณจะได้รสชาติที่แปลกใหม่สีสันที่หลากหลายขึ้นจากซีรีส์เดิมๆจาก GMMTV ที่ผ่านมานะครับอยากจะดราม่าน้ำตาตกสู้ชีวิตก็ดู Moonlight Chicken อยากจะทริลเลอร์งานเท่ๆก็ดู Midnight Motel อยากจะขำกันท้องแข็งก็มาดู Dirty Laundry เราอยากเล่าเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับของคนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยที่อาจจะดูรสชาติแตกต่างกันเนาะอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ก็ฝากด้วยค่ะครบทุกรสจริงๆ3เรื่องนี้ฝากนะคะครับติดตามชมนะครับมินาซีรีส์นะครับได้ทาง Disney Plus Hotstar นะครับผมเริ่มสตรีมตอนใหม่ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีฮะเวลา 6 โมงเย็นนะครับฝากติดตามแล้วก็เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับว่าคนกลางคืนอย่างพวกคุณกับพวกเราเนี่ยมันต่างกันยังไงติดตามชม Midnight Series ได้บน Disney Plus Hotstar เริ่มสตรีมตอนใหม่ทุกวันพุธและพฤหัสบดีเวลา 6 โมงเย็น